Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกหนังสือ Super Ager นะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้คนบางคนเนี่ยอายุยืนแต่ว่าสุขภาพยังดีเยี่ยมอยู่เลยต่างจากคนวัยเดียวกันมากๆอย่างในหนังสือมีเคสคุณยายอายุ98เนาะที่ยังแข็งแรงขับรถเองได้อะไรแบบนี้ครับค่ะคือเขาพยายามจะหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะว่าอะไรทำให้คนกลุ่มนี้ต่างออกไปใช่ครับหนังสือเล่มนี้พยายามแยกข้อเท็จจริงออกจากพวกความเชื่อหรือกระแสเกินจริงเกี่ยวกับการชะลอวัยเป้าหมายเราก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาว่าเราจะเพิ่มช่วงเวลาสุขภาพดีหรือ health span เนี่ยได้ยังไงบ้างตามข้อมูลในเล่มนี้เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าจุดแรกที่หนังสือเน้นมากๆเลยคือเรื่องไลฟ์สไตล์ใช่ค่ะเหมือนจะมีผลมากกว่าพันธุกรรมด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินนี่แหละครับใช่ค่ะที่น่าสนใจมากๆก็คือหนังสือเขาชี้ให้เห็นผลกระทบชัดๆเลยของอาหารแปรรูปพิเศษหรือ ultra processed foods มีอ้างอิงการทดลองของ NIH ด้วยนะคะที่เขาพบว่ากลุ่มที่ทานอาหารพวกนี้เนี่ยกินแคลอรี่เพิ่มขึ้นเยอะมากเพิ่มขึ้นเยอะนี่ประมาณไหนครับตั้ง500แคลอรี่ต่อวันเลยค่ะแล้วน้ำหนักก็ขึ้นชัดเจนด้วยเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ทานอาหารไม่แปรรูปนะคะโห500แคลอรี่นี่เยอะเหมือนกันนะครับน่าคิดเลยในยุคนี้จริงค่ะนอกจากนั้นนะคะผู้เขียนเขาก็ยังให้ข้อสังเกตเรื่องปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมด้วยคือแนะนำให้เลี่ยงการกินโปรตีนสูงเกินไปเพราะอาจจะไม่ค่อยดีต่อหลอดเลือดเท่าไหร่อ้าวเหรอครับปกติเห็นเน้นกินโปรตีนกันเยอะๆค่ะคือเขาเสนอตัวเลขคร่าวๆประมาณ 1.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมแล้วก็ให้ความสำคัญกับโปรตีนจากพืชมากกว่าโปรตีนจากสัตว์ที่มีลิวซีนสูงๆอะค่ะอ๋อครับ1.2 กรัมต่อกิโลแล้วก็เน้นโปรตีนพืชโอเคครับแล้วเรื่องแอลกอฮอล์ล่ะครับมีพูดถึงไหมคือเขาบอกว่าการดื่มน้อยมากๆเนี่ยอาจจะพอมีประโยชน์กับหัวใจนิดหน่อยแต่พอดื่มเกินจุดนั้นไปนิดเดียวความเสี่ยงมันก็พุ่งขึ้นเร็วมากเลยอ๋อแสดงว่าน้อยมากๆหรือไม่ดื่มเลยดีที่สุดว่างั้นเถอะก็ประมาณนั้นล่ะค่ะน่าจะปลอดภัยสุดครับผมนอกจากอาหารแล้วการออกกำลังกายอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมครับใช่ค่ะสำคัญมากในเล่มเนี่ยรวบรวมหลักฐานชัดเจนเลยว่าการออกกำลังกายเนี่ยสัมพันธ์โดยตรงกับการมีอายุยืนยาวขึ้นอย่างเช่นอะไรบ้างครับพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับได้ค่ะอย่างเช่นการเดินเร็ว450นาทีต่อสัปดาห์เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเพิ่มอายุขัยได้ถึง4.5 ปีเลยนะคะโหตั้ง4 ปีครึ่งค่ะแล้วก็ลดอัตราการตายจากทุกสาเหตุได้ถึง 31%เยอะมากเลยนะครับเนี่ยแล้วที่บอกว่าการออกกำลังกายเหมือนเป็นวิธีเดียวที่พิสูจน์แล้วว่ารีเซ็ตอายุชีวภาพได้อันนี้คือยังไงครับอืมคือมันน่าทึ่งตรงนี้ล่ะค่ะมันเหมือนกับว่าเราพอจะย้อนกลับความเสื่อมบางอย่างของร่างกายได้จริงๆด้วยการออกกำลังกายสุดยอดเลยครับให้ความหวังมากใช่ค่ะแล้วนอกจากเรื่องไลฟ์สไตล์ที่เราปรับเองได้แล้วเนี่ยหนังสือเขาก็ยังพาไปดูเรื่องความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้วยนะคะอย่างเช่นพวกยาในกลุ่ม GLP-1 ที่ตอนนี้ฮิตๆกันๆอ๋อที่ใช้ลดน้ำหนักรักษาเบาหวานใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่ตอนนี้กำลังพบประโยชน์ด้านอื่นๆเพิ่มเติมอีกเยอะเลยทั้งเรื่องไตเรื่องลดความเสี่ยงมะเร็งบางชนิดหรือแม้แต่ช่วยลดความอยากแอลกอฮอล์ได้ด้วยค่ะโอ้โหไปไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยยากลุ่มนี้ค่ะแต่ผู้เขียนเขาก็ชวนให้คิดต่อนะคะมีการเปรียบเทียบยากลุ่มนี้กับยากลุ่มสเตตินที่เราใช้ลดคอเลสเตอรอลกันมานานครับสเตตินนี่ใช้กันเยอะมากใช่ค่ะแต่เราก็เพิ่งมาเจอผลข้างเคียงบางอย่างอย่างความเสี่ยงเบาหวานชนิดที่2จากสเตตินตัวแรงๆหลังจากใช้กันมาหลายปีเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่าแล้วยา GLP-1 ล่ะผลระยะยาวจริงๆมันจะเป็นยังไงเราอาจจะต้องติดตามดูกันไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะเป็นประเด็นที่ต้องระวังจริงๆครับนอกจากเรื่องยาแล้วพวกแนวทางการคัดกรองโรคอย่างมะเร็งอันนี้ก็มีพูดถึงด้วยใช่ไหมครับมีค่ะในเล่มพูดถึงแนวโน้มการคัดกรองที่เปลี่ยนไปนะคะคือจะเน้นการประเมินความเสี่ยงเฉพาะบุคคลมากขึ้นแบบว่าใช้ข้อมูลพันธุกรรมใช้ AI เข้ามาช่วยอ๋อครับ
ดูเฉพาะคนไปเลย ใช่ค่ะ แต่ก็มีตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะ เรื่องข้อถกเถียงเกี่ยวกับการตรวจบางอย่าง เช่นการทำ MRI ทั่วร่างกายเนี่ยคือมันอาจจะดีที่เจอเร็ว แต่ก็อาจจะนำไปสู่การวินิจฉัยเกินจำเป็นหรือ over diagnosis ได้เหมือนกัน ครับเข้าใจเลยครับ แสดงว่าการทำความเข้าใจความเสี่ยงของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจเรื่องสุขภาพ โดยมีข้อมูลรอบด้านนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ใช่เลยค่ะ จริงๆที่เราคุยกันมานี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะครับ จากข้อมูลเชิงลึกใน Super Agers ในเล่มจริงๆยังมีอีกเยอะเลย ทั้งเรื่องชีววิทยาของเซลล์ AI ทางการแพทย์ พันธุศาสตร์ ระบบภูมิคุ้มกัน สุขภาพสมองโอ้ยเยอะมากครับ ค่ะ เนื้อหาแน่นจริง ครับสำหรับใครที่สนใจแนวทางยืดอายุไขแบบสุขภาพดี ที่อิงวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับการอ่านหนังสือเล่มนี้ผมว่าช่วยให้เห็นภาพรวมที่ครบถ้วนดีมาก เอาไปปรับใช้ได้จริง แล้วก็เป็นการสนับสนุนผู้เขียนดรอิริกโทพอร์ด้วยนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือมากๆในวงการนี้ ๆ ค่ะ ประเด็นต่างๆ ที่หนังสือนำเสนอนี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์หรือเทคโนโลยีทางการแพทย์ มันก็ชี้ให้เห็นว่าตอนนี้เรามีเครื่องมือมีความรู้มากขึ้นเยอะเลยนะคะ ในการดูแลสุขภาพระยะยาว ถูกต้องครับ สรุปก็คือหนังสือเล่มนี้เหมือนให้เข็มทิศทางวิทยาศาสตร์กับเราเลย ช่วยนำทางให้เราไปสู่การมีช่วงเวลาสุขภาพดีที่นานขึ้นได้ แต่ว่ามันมีประเด็นสุดท้ายที่หนังสือทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อนะครับ ซึ่งผมว่าสำคัญมากเลย ค่ะ ประเด็นอะไรเหรอคะ คือการจะทำให้เรื่องการมีสุขภาพดีที่ยาวนานขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในวงกว้างได้จริงๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งปรับไลฟ์สไตล์หรือเข้าถึงยาดีๆ แต่มันต้องอาศัยการแก้ปัญหาเชิงระบบด้วย โดยเฉพาะเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพหรือ health inequality อ๋อ ค่ะ ใช่เลย ครับการเข้าถึงนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างยา GLP-1 หรือเทคโนโลยีอื่นๆ เนี่ยมันยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่มาก ซึ่งอันเนี้ยเป็นความท้าทายใหญ่เลยที่เราต้องช่วยกันหาทางออกต่อไปครับ เป็นประเด็นที่สำคัญจริงๆ ค่ะ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆ ท่านนะคะ พบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีค่ะ ครับ ขอบคุณที่ร่วมสำรวจเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ